สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีการใช้ Raspberry Pi 5เป็นเครื่องเดสก์ท็อปนะครับแต่ว่าจะลง OS เป็น Ubuntu ฟรีนะครับเราสามารถใช้งานได้เหมือน Windows เลยแต่ว่าบนพื้นฐานของ Ubuntu นะครับมีซอฟต์แวร์อื่นๆมี Office มีโปรแกรมอื่นๆใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่คุ้นเคยแต่ก็สามารถใช้งานได้นะผมมี Memory Card มาใหม่2ตัวนะครับตอนนี้ก็จะมี Memory Card สลับกันไปเบอร์2ผมจะใช้เบอร์2ที่เป็นสีแดงทองนะครับเนื่องจากว่าตัวที่เป็นเดสก์ท็อปเนี่ยน่าจะต้องการความเร็วสูงพอสมควรนะครับมาทำตามขั้นตอนนี้เลยอันดับแรกก็เสียบ Memory Card เข้าการ์ดรีดเดอร์ครับตัวนี้ผมเป็นการ์ดรีดเดอร์ที่อยู่บน USB-C นะครับถือว่าค่อนข้างเร็วถัดจากนั้นในคอมพิวเตอร์ครับเปิดโปรแกรม Raspberry Pi Imager ขึ้นมานะครับแล้วเราเลือก Storage ครับก็จะเจอ Micro SD ที่เป็น Drive F นะครับ64 กิกก็เลือกหลังจากนั้น choose Raspberry Pi เป็น Raspberry Pi 5 ครับคราวนี้ choose OS เราจะใช้ OS ซึ่งเป็น OS ที่เป็น Desktop นะครับให้คุณเลือก Ubuntu ตัวนี้ครับเข้ามาที่ Archer General Purpose OS นะครับก็จะมีตัว Ubuntu ที่เป็น Ubuntu Desktop Server นะครับจะมี2ตัวมี Desktop 2.3 กับ Ubuntu Server 2.3 จะเป็น 23.10 กับ 23.10 นะครับผมจะเลือก Desktop นะคุณสามารถเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ผมจะเลือกตัวนี้โอเคเสร็จแล้วเราจะเขียนก็คือกด next ครับตัวนี้เราจะเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเขาต้องการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาประมาณ2 กิกนะครับโอเคต้องการจะลบข้อมูลทั้งหมดนะ yes เลยครับขั้นตอนการนี้น่าจะนานนะครับก็ปล่อยให้เขาเขียนจนเสร็จไปเรื่อยๆครับทั้งเขียนรวมถึง verify ก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยตอนนี้เราสามารถที่จะเอา micro SD card ออกมาใส่ Raspberry Pi ได้แล้ว continue ครับถือว่าเรียบร้อยกับการเขียน Ubuntu Desktop 23.10 64 บิตลงไปยัง SD card นะครับอีกเล็กน้อยนะครับก็คือเราสามารถที่จะเอาพื้นที่ส่วนที่เหลือของ micro SD card ของเรามาใช้ได้นะครับให้คุณถอดออกแล้วก็เสียบใหม่ครับถอด micro SD card ออกแล้วก็เสียบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วหลังจากที่เราเขียน OS แล้ว micro SD card หายไปนะครับพอเราถอดเสียบใหม่ก็จะเห็นขึ้นมาแบบนี้เห็น Drive F ขึ้นมานะครับเป็น Drive Boot ให้คุณไปที่ Disk PC หรือ MyCom นะครับคลิกขวาแล้วก็ Show More Option นะครับจะมี Manage ตัวนี้คุณสามารถกดเข้ามาในคอมพิวเตอร์ Management ได้นะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นตาดีกับตัวนี้นะครับเข้ามา Disk Management นะครับหลังจากนั้นคุณจะเห็น Disk 2 ด้านล่างปกติแล้ว Disk 2 จะเป็นพวก USB drive อะไรพวกนี้ซึ่งเป็น Disk ภายนอกนะครับหรือจะเป็นอื่นๆก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เราโฟกัสที่ Drive F ตัวนี้ใช้อยู่ตัวนี้มีการใช้งานเขียนไปแล้วนะครับตัว Linux เขาจองไปแล้วตัวที่ unallocate คือเหลือครับให้คุณ new simple volume next อย่างเดียวเลยครับ next Drive G นะครับ next quick format ด้วย next ครับจะเป็นพื้นที่ขึ้นมาอีกไดรฟ์หนึ่งให้เราสามารถใช้งานได้พอบูตใน Raspberry Pi เขาก็จะเห็นเป็นไดรฟ์ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วมาดูครับเราจะได้ไดรฟ์ G ขึ้นมานะครับไดรฟ์ G เราสามารถที่จะใส่ชื่อเป็น Data ก็ได้ครับผมจะใส่ชื่อเป็น Data RPI 5 นะครับให้มันสื่อนิดนึงประมาณนี้เพื่อให้เวลาที่เราเข้าไปดูในตัว Raspberry Pi เราเห็นเป็นชื่อนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วแล้วก็ถอดออกนะครับเราก็จะได้ micro SD card มาใช้งานต่อจากนั้นก็ใส่ memory card เข้าไปครับที่เราเขียน Ubuntu Desktop เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดจากนั้นต่อจอตัวนี้นะครับเป็น micro HDMI นะครับแล้วก็สายไฟเท่านี้ก็ครบแล้วครับเปิดเครื่องนะครับ
ไฟขึ้นมาแล้วโอเคตอนนี้ Raspberry Pi บูตขึ้นมาแล้วนะครับโอเคมีการบูตมาแล้วครับ Ubuntu เริ่มบูตแล้วครับเข้าหน้าบูต Ubuntu มาแล้วครับโอเคมาหน้านี้ก็อันดับแรกครับจะเป็นในส่วนของเลือกภาษาเป็น English ครับแท็บ Enter ใช้เมาส์ได้นะครับคีย์บอร์ด English US ตัวนี้นะครับทุกอย่างโอเค Continue ครับถัดไป Wi-Fi ผมก็ถือโอกาสใส่ตอนนี้เลยก็แล้วกันนะครับก็ Connect รอดูเขา Connect สักครู่นะครับตรงนี้ดูเหมือนน่าจะเรียบร้อยแล้วครับ Continue โอเคถัดไปก็ Continue ครับ Your name ผมใส่เป็น ITHOME ครับ Computer Name ใส่เป็นลงท้ายด้วย PC ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ Usernameโอเค Password ผมใส่เป็น Login Automatic นะครับก็คือพอบูตขึ้นมาให้เขา Login เลยเอาง่ายไปก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา Continue ครับเขากำลังติดตั้งอยู่โอ้โห Ubuntu รุ่นใหม่ค่อนข้างดูดีนะครับสวยดีตัวนี้ก็จะมีรูปวัวอยู่ด้วยมาแล้วครับหน้าตาค่อนข้างสวยนะครับดูสวยดีออนไลน์ Account ต้องการที่จะเชื่อมต่อกับ Account ไหนหรือเปล่านะครับเราสามารถเชื่อมต่อกับ Google ก็ได้นะครับเราสามารถใช้ Google Account ในการเข้าใช้งานได้คุณก็ลองดูนะครับแต่ว่าผมยังไม่ sign in นะมี Nextcloud หรือ Microsoft ก็ได้นะครับเพื่อให้สมบูรณ์นะครับก็โอเคนะดูดีเลยทีเดียวผมสคิปก่อนต้องการที่จะ help improve ไหมส่งครับแล้วก็กด next ครับก็เวทนิดนึงเขากำลังคุยกับข้างนอกอยู่มีซอฟต์แวร์ให้ใช้เพียบเลยโอ้โหนี่ก็ไม่รู้อะไรบ้างนะครับลองเล่นดูถ้าเกิดท่านใดที่สนใจกำลังต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่ต้องซื้อไลเซนส์นะครับก็ Ubuntu Desktop ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวนี้มี Firefox เราสามารถติดตั้งตัวอื่นๆได้เพียบเลยเนี่ยครับตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่มาด้วยนะครับเราสามารถติดตั้งแล้วก็รันบน Raspberry Pi ได้ผมชอบใช้โคมผมก็จะติดตั้งโคมนะครับ Firefox ก็ใช้ผมมีใช้โคมกับ Firefox ก็จะลองติดตั้งอย่างนี้เลยครับดูซิว่าเขาจะติดตั้งแบบนี้ได้เลยหรือเปล่านะครับในการติดตั้ง Google Chrome นะครับคุณสามารถค้นหาทางเว็บไซต์ได้เปิด Firefox แล้วก็ค้นหาผ่านทางนี้เลยครับ Chrome Install Ubuntu แบบนี้เลยครับก็จะเจอ Command เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับคุณก็จะเจอวิธีการติดตั้งทั้ง2แบบโหลดมาแล้วก็แบบ Command ถ้าจะเอาง่ายก็แบบนี้เลยครับ Copy Command มาแล้วก็มารันใน Terminal นะครับ
วิธีที่ง่ายวิธีหนึ่งของ Linux ก็คือรันในหน้าจอ Terminal นี่แหละครับ Command นะครับ Terminal ค้นหาเลยก็จะเจอหน้าจอที่เป็นดำๆเนี่ยครับ ก็วางปึ๊บ Enter มาแล้วครับ ง่ายๆมากๆเลยค้นหา Google ขอแค่มีเน็ตก็พอครับเราก็จะสามารถติดตั้ง Google Chrome ได้แล้วเขาโหลดมาจากเว็บ Google เลยนะครับหลังจากนั้นถัดมาก็ให้รันคำสั่งนี้ครับเป็นคำสั่งที่2นะครับ Copy แล้วก็สลับมา Terminal Pass แล้วก็ Enter ครับใส่รหัสEnter โอเคครับถัดมาคำสั่งสุดท้าย Install Copy มาที่ Terminal แล้วก็ Pass แล้วก็ Enter เป็นการติดตั้งครับมาดูที่เมนูครับโอเคมาแล้วครับ Chromium Web Browser สำหรับ Open Source นะครับก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้เราสามารถเข้าเว็บปกติได้แล้วด้วย Google เช่นเดียวกันนะครับสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ปกติค่อนข้างเร็วนะครับสเปคของ Raspberry Pi ค่อนข้างสูงพอสมควรลองดูข่าวสักนิดหนึ่งนะครับพอเปิดปุ๊บก็ขึ้นปั๊บเลยแต่ว่าก็จะไม่มีเสียงนะครับถ้าเกิดคุณต้องการใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องหาลำโพงมาขยายต่อหรือมาแยกนะครับหรือจะเป็นจอที่มีลำโพงในตัวก็ได้ถึงจะได้ยินเสียงเพราะว่าเขาไม่มีแจ็ค 3.5 แล้วไม่มีลำโพงในตัวนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ใช้งานได้ครับแต่แค่ไม่มีเสียงนะครับถ้าต้องการให้มีเสียงก็ต้องเอาลำโพงบลูทูธมาต่อนะครับก็จะเป็นทำนองนั้นเนี่ยครับดูวิดีโอดูคลิปทำงานได้นะครับรวมถึงโปรแกรม Office LibreOffice เนี่ยครับก็จะมี Office Version ให้ใช้งานนะครับเหมือนเขาทำออกมาให้ผู้ใช้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนี่ยครับตัวนี้เป็นชุด Office เข้าใจว่าเป็น Office Writer เป็นคล้ายๆกับ Word นะครับสามารถพิมพ์ได้นะครับเซฟได้ Save as ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟล์ชนิดไหนแต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับเป็นไฟล์ ODT นะครับสามารถเชื่อมต่อกับพวกคลาวด์ต่างๆได้เพื่อโหลด Office Share Office กันนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมเพิ่ม Hard Disk เข้ามาที่เป็น Drive G ครับตอนนี้เราจะมี Drive โผล่ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่ขนาดประมาณ50 กิกนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งไปได้เลย move to trash นะครับจะเป็นพื้นที่ว่างตัวนี้พื้นที่ว่างขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับก็ประมาณ55 กิกตรงนี้ใช้งานได้ฟรีๆเลยมาอยู่บน Memory Card นะครับโอเคนี่ก็เป็นการใช้งาน Ubuntu Desktop บน Raspberry Pi 5 นะครับสามารถที่จะติดตั้งแอปเพิ่มได้นะตัวนี้แอปเพิ่มก็คือเราเข้ามาค้นในนี้เลยครับต้องการติดตั้งแอปอะไรนะครับสามารถค้นได้ง่ายๆแล้วติดตั้งเลยมีหลายรูปแบบสามารถเลือกที่เป็น Google Cloud ไว้เชื่อมต่อได้นะครับจะมีเป็นหมวดให้เลยหมวด Develop หมวดเกมหมวด Art นะครับหมวด Photo หมวด Productivity มีแอดการ์ดให้ใช้งานด้วยนะครับเป็นตัวบล็อก DNS เข้าใจว่าแอดการ์ดเนี่ยลงบนเครื่องนี้เลยเราก็จะสามารถใช้งานได้โดยเข้าใจว่าฟรีนะครับตัวนี้เป็นแอดการ์ดก็ install แอดการ์ดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ
Open ครับโอเคเขาก็มาตรงนี้เหมือนกันเขาจะบอกว่าติดตั้งกับอินเทอร์เฟซไหนพอร์ตไหนโอเค next เขาก็น่าจะมาจับที่การ์ดแลนของเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้กระบวนการบล็อกทำงานใส่พาสเวิร์ดให้เขาแล้วก็กด next ครับ save next เขาจะติดตั้ง Ashguard เสร็จแล้วเขาจะติดตั้ง Ashguard ลงไปบน Ubuntu เรานะครับดูเหมือนว่าตัวนี้จะเป็น Service Ashguard นะครับเราจะต้องไปเซต DNS ของเครื่องอื่นๆชี้มาที่ตัว 7.206 ซึ่งเป็น IP ของ Raspberry Pi เช่นเดียวกันกับ Pi-ho นะครับในการติดตั้งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแอดที่อยู่บนเครื่องที่เราใช้เป็น Ubuntu ก็คือเอา PC เครื่องนี้เป็นตัวทำหน้าที่คล้ายๆ Pi-ho โดยเราติดตั้ง Ashguard ลงไปเป็น Ashguard Server เอาไว้บล็อกประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาแนะนำ Ashguard บน Ubuntu นะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ Ubuntu ไปด้วยแล้วก็บล็อกไปด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถใช้งานตัวนี้ด้วยก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ Ashguard ก็เป็นทางเลือกวิธีฟังเสียงของ Raspberry Pi ง่ายๆนะครับผ่านตัวลำโพงเล็กๆก็คุณจะต้องใช้ OS ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้จะเป็น Raspberry OS ก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัว Ubuntu Desktop ก็ได้นะครับผมจะแพร์ตัวนี้ใหม่นะตอนนี้ก็กดเปิดค้างครับ进入蓝牙配对模式โอเครีเซ็ตอยู่นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Setting ครับตัวนี้นะครับมาที่ Bluetooth List โอเคมาแล้วครับมาแล้ว Raspberry Pi เชื่อมต่อแล้วครับ Connect แล้วนะครับเราสามารถเปิดผมจะเปิด Chromium เดี๋ยวผมวางตัวนี้เอาไว้นะครับเราเปิด YouTube ฟังข่าวทั่วไปนะครับโอเคอย่าพึ่งมาช้อปปี้สิถูกชัวร์โหถูกจริงประหยัดก็โอเคครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับเหมือนต่อมือถือกับลำโพงบลูทูธเลยครับเข้ารายการแล้วใช่ไหมเข้าเลยนี่มันเข้าเงียบๆอ่ะฟังข่าวก็ได้ครับเรื่องของการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้ม2 ครั้งด้วยกันครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จมีการล้มประมูลไปเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น Ubuntu นะครับเขาจะมี OS อยู่แล้วด้วยความเป็น Ubuntu Desktop เนี่ยเขามีครบทุกฟังก์ชันเราเข้าไปดูใน Setting เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับทั้งหมดนี้เลยก็แนะนำครับฟรีๆเลย Ubuntu Desktop นะครับใช้งานได้ดีท่านใดที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยหรือมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับคลิปนี้เอาวิธีการใช้งาน Ubuntu Desktop บน Raspberry Pi มาให้ชมเพื่อจะเป็นทางเลือกนะครับมี Raspberry Pi ทั้งเก่าและใหม่ก็เอามา install Ubuntu Desktop ได้ง่ายๆใช้งานฟรีๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ